สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาพบกับพี่บอยเชดออฟเรโทรนี่ตามป้ายนี้นะเขาเป็นคนหนึ่งที่เป็นคอลเลกเตอร์แบบมีของแบบมั่งคั่งเลยเป็นพี่ท่านหนึ่งนะครับที่ผมนับถือด้วยแล้วก็เห็นว่าเขาน่ะมีการสะสมนาฬิกาสะสมมอเตอร์ไซค์สะสมสิ่งของเยอะแยะมากเลยเราจะเข้าสู่การทำเรื่องของสะสมในแบบสไตล์ของพี่บอยกันนะครับเดี๋ยวตามมาดูเลยนะครับแล้วก็จะไปพบกับพี่บอยซึ่งแบบไม่ได้เจอกันนานด้วยตามมาเลยสวัสดีครับท่านผู้ชมผมชื่อเล็กมาโนนะครับในมโนแกลเลอรี่ก่อนอื่นก็จะแนะนำตัวแบบนี้ก่อนอันนี้เป็นพาร์ทของการทำแบบเขาเรียกว่าอยากจะทำแบบใหม่ในสไตล์ของการพาท่านผู้ชมไปพบกับซัมวันพี่บอยเนี่ยก็เป็นใครสักคนหนึ่งใช่ไหม ที่แบบเหมือนผมรู้จักแต่ว่าท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้จักใช่ไหมแต่ว่าเชื่อได้แน่นอนนะครับว่ามีหลายท่านที่กำลังดูอยู่แล้วก็เห็นหน้าพี่บอยเนี่ยก็คุ้นมากเลยพี่บอยเป็นคอลเลกเตอร์นะเป็นท่านหนึ่งที่ทำในเรื่องของการสะสมของเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมอเตอร์ไซค์หรอที่ผมเห็นอยู่เรื่องของนาฬิกาเรื่องของอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับก็เป็นสุภาพบุรุษท่านหนึ่งที่เก็บของมาก่อนผมด้วยซ้ำก็รู้จักพี่บอยในฐานะที่เป็นรุ่นพี่เนอะพี่บอยเป็นใครยังไงครับเดี๋ยวแนะนำท่านผู้ชมนิดนึง เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าอาจจะคุณใช่ไหมก็คือว่าก่อนหน้านี้พี่บอยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนอวบปะล่ำแล้วก็เป็นนักกีฬาอะไรกันแล้วตอนนี้ก็เหมือนลีนเหรอไม่ใช่เมื่อก่อนไม่ใช่เป็นนักกีฬาก็ทำธุรกิจขายของเก่าแล้วขณะเดียวกันก็จะมีเก็บเศษกระดาษอะไรประมาณนั้นจริงเก็บไปเรื่อยผมเก็บทุกอย่างในวิถีชีวิตเราแผ่นเสียงก็มีเฟอร์นิเจอร์ก็มีเครื่องใช้ในบ้านไม่ว่าจะวิทยุโทรศัพท์อะไรที่เป็นของโบราณอายุประมาณสัก50 60 70 ปีประมาณนี้ของพวกนี้เราสะสมแล้วเราก็เปิดร้านขายของประมาณ20 ปีละก็หลังจากทำงานประจำมาจบมาทำงานประจำประมาณ15 ปีแล้วก็เบื่อก็เลยอยากจะทำอะไรของตัวเองในธุรกิจเล็กๆใช่ก็ชื่อร้านก็บางคนอาจจะรู้จักชื่อ Shades of Retro ตั้งแต่20 ปีที่แล้วเริ่มต้นปีที่แล้วก็คือที่ซอยทองหล่อใจกลางเมืองเลยก็ใกล้ๆนี้จากเดินจากที่นี่ไป5 นาทีเองอยู่ริมถนนทองหล่อแต่นี้เราย้ายเข้ามาในซอยประมาณ16 ปีละ17 ปีแล้วก็รวมๆว่า20 ปีละที่กินเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาเดี๋ยวจะอินเสิร์ตให้ดูนะในบรรยากาศเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นบ้านของคนคนหนึ่งแต่ว่าเข้ามาโอ้โหมันอะไรวะเยอะแยะหมดเลยที่นี่คือเป็นร้านเหล้าด้วยแล้วก็เหมือนเป็นร้านขายของด้วยหรอใช่ขายของที่มันเป็นของที่พี่บอยสะสมนั่นเองใช่ผมอาจจะแบ่งของเนี่ยเป็น3อย่างคือ3ขนาดนั่นเองก็คือเล็กกลางใหญ่ของเล็กเนี่ยที่ผมได้พูดไปบ่อยๆก็คือเป็นเรื่องของนาฬิกาเครื่องประดับนาฬิกาเนี่ยเรียกว่าเป็นของเล็กเหมือนหิ้วได้เหมือนยกได้อะไรประมาณนี้แล้วก็ของขนาดกลางก็อาจจะเรียกว่าเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรประมาณนี้ก็เข้าใจว่าพี่บอยน่าจะเล่นพวกเฟอร์นิเจอร์รถมอเตอร์ไซค์ใช่ป่ะเห็นเวสป้าด้วยแล้วก็ของขนาดใหญ่มีด้วยไหมบ้านสักหลังหนึ่งไม่ได้ใหญ่มากถ้าบอกเราแค่นั้นก็คือระดับแค่กลางใหญ่ไม่มีใช่ป่ะเพราะตังค์ไม่เหลือซื้อบ้านแล้วโอเค20 ปีอย่างเมื่อกี้ที่พี่บอก20 ปีคือซื้อเข้าตลอดแล้วก็ผ่องออกไปบ้างก็ขายออกไปบ้างคือมันเริ่มต้นจากตอนสมัยเราเรียนหนังสือก็ชอบฟังเพลงก็ยุคผมเนี่ยเป็นเด็กยุค80ยุคผมเนี่ยมันมีถ้าเด็กเนี่ยตอนนั้นผมเริ่มฟังจริงจังประมาณ14-15เด็กก็จะซื้อคาสเซ็ตสมัยก่อนคาสเซ็ตก็จะเป็นคาสเซ็ตถูกมากอ่ะบ้านเรานี่คือโอ้โห10 บาท15 บาทนั่นแหละผมก็เลยได้ฟังเพลงเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ก็กลายเป็นแผ่นเสียงพอเป็นเสียงมันก็จะแบบโอ้เป็นชิ้นเป็นอันเปิดออกมาว่ามีอาร์ตเวิร์กแบบสวยหรูถ้าพูดถึงแผ่นเสียงเนี่ยยุคนี้เด็กสมัยนี้เริ่มเข้าใจแล้วถ้าสมมุติ15 ปีที่แล้วเนี่ยพูดถึงแผ่นเสียงคนจะงงคืออะไรซีดีเหรอไม่ใช่ซีดีเดี๋ยวนี้คนอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำ
ลายเป็นแผ่นเสียงก็เปิดมีอาร์ตเวิร์กสวยงามดึงออกมามีซองข้างในโอ้มีชื่อเพลงมีเนื้อเพลงตอนนั้นคือแบบโหเรากำลังอินเลยเรามีค่าขนมคือเราก็จะเก็บซื้อแผ่นเสียงอาทิตย์หนึ่ง1 แผ่นตอนนั้นมันไม่แพงนะหรอไม่แพงแต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นพันนะแผ่นใช่สมัยก่อนหลักร้อยซึ่งสมัยก่อนเราว่าค่าขนมก็เทียบสมัยนี้ก็คือเมื่อก่อนวันหนึ่งเราได้ประมาณสัก50 บาทเราก็เก็บ30 บาทที่บ้านส่งไปเรียนที่สิงคโปร์ค่าครองชีพมันก็จะต่างกันแหละผมจำได้แผ่นเสียงบ้านเราก็หลักร้อยนะหลักร้อยเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่พี่พูดก็จะเป็นเรื่องของเสียงเนาะแต่เข้าใจแหละว่ามันมีเยอะแต่ทีเนี้ยผมอยากจะทำให้มันชัดกว่านี้คือความรักของพี่อ่ะถ้าพี่เทียบกับนาฬิกาเรากำลังเปรียบเทียบนะอันนี้เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบถ้าพี่มีนาฬิกาตอนนี้บนโต๊ะพี่มี5 เรือนอันนี้6 เรือนในข้อมือพี่7 เรือนกับเฟอร์นิเจอร์ของพี่เนี่ยถ้าพี่อยากจะขายหรือพี่อยากจะวันหนึ่งพี่จำเป็นต้องขายพี่จะขายอันนี้ก่อนพี่จะขายเฟอร์นิเจอร์พี่ให้ความหมายกับมันว่าไงจริงๆแล้วของที่ผมสะสมมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่วัยรุ่นแล้วล่ะเรารู้ว่าเราเก็บตังค์ไม่ได้นึกออกไหมฮะมีช่วงหนึ่งเราเก็บตังค์เก่งมากจนวันหนึ่งผมอยากซื้อโน่นซื้อนี่มีตังค์ในธนาคารไว้ซื้อโน่นซื้อนี่ได้แล้วพอเริ่มใช้มันสนุกกับการใช้แล้วผมก็เริ่มคิดว่าใช้ไปใช้มารู้สึกว่าเก็บตังค์ไม่ได้ดีกว่าเราคิดว่าเฮ้ยของพวกนี้ที่เราซื้อ1มันต้องมีค่า2มันต้องสุดท้ายวันหนึ่งมันต้องแปลเป็นเงินได้ตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าขายหรืออะไรหรือจะเปิดร้านอยากจะขายนะขายได้ก็ขายแต่บางครั้งซื้อแพงแต่เราไม่เป็นไรเหมือนเราเก็บเงินนั่นแหละคือของที่พี่เลือกที่จะจ่ายของสะสมเป็นของที่ต้องมีมูลค่าที่ชัดๆเลยทุกอย่างเลยจริงๆคือถ้าพี่คือพูดง่ายๆพี่มองว่าอันนี้มีมูลค่าแต่ว่าวันนี้จะซื้อแพงหน่อยแต่ว่าก็เป็นการเก็บเงินทีเนี้ยถ้าพี่จะเลือกนาฬิกาที่อยู่ในกล่องนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตเปิดพี่บอยเปิดให้ดูนิดนึงผมโชว์แบบนี้ได้เลยปะได้ครับแบบนี้เดี๋ยวผมจะไล่ลำดับนะอันนี้1601ใช่ไหมนาฬิกาประมาณปี1970นะอันนี้ขอบเหล็กใช่ปะใช่ขอบเหล็กก็ไม่ใช่02 ผมจำไม่ได้ครับแล้วก็อันนี้เป็น16233ก็นาฬิกาในยุคหนึ่งที่แบบเป็น2 กษัตริย์ในยุค90 2000ปลาย90ใช่แล้วก็อันนี้คือ Snowflake ก็ตอนนี้ขึ้นไปเยอะมากแล้วครับแล้วก็ในโอเมก้าเรือนนี้ก็คือ Flight 24ถูกไหมอันนี้ Flight Master 24แล้วก็อันนี้ Sealer ใช่พี่คงไม่ได้ซื้อนาฬิกาทั้งหมดเนี่ยพร้อมกันถูกไหมไม่ไหนพี่ไล่สเต็ปให้ฟังนิดนึงโอเคพี่ยกขึ้นมาทีละเรือนกันเอาเริ่มจากนาฬิกาเรือนนี้ก่อนฮะอันนี้คือเขาเรียกว่าเปิดหัวภาษาจริงๆผมไม่ได้อยากได้เลยแต่เพื่อนเอามาแลกของเขาอยากได้ของที่ผมมีแล้วเขาเอามาแลกเก็บรูบ้าใช่ผมก็ใส่ไปสักพักแล้วผมก็เก็บไว้ในกล่องก็ไม่ได้ยุ่งกับมันเลยผ่านไปหลายปีมีอยู่วันหนึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้นาฬิกาผมก็เริ่มซื้อเดี๋ยวผมขั้นรายการนิดนึงพี่มันเป็นแบรนด์แรกของโลกนะเทียบรูบ้าเหรอผมไม่รู้ใช่อันนี้แปลกนาฬิกามีวันที่มีปลุกด้วยนะปลุกด้วยเป็นอะลาม คือเฟียบรูบ้านี่โคตรเก่าแก่เจ๊งไปแล้วฮะบริษัทนี้เจ๊งไปแล้วใช่นะครับพี่ลองพูดถึง2 เรือนนี้2 เรือนนี้นะฮะโอเคพี่ลองพูดถึงเอาเรือนนี้ก่อนทูดอร์เขาเรียกว่าชื่อเล่นมันชื่อ Snowflake ที่มันแตกต่างก็คือมันเป็นหน้าปัดสีฟ้าสีน้ำเงินอ่ะใช่คือพูดง่ายๆว่ามันก็คือบริษัทเดียวกับ Rolex ซึ่งณยุคหนึ่งมันจะเป็นนาฬิกาที่คนที่อยากได้ Rolex อะแต่ไม่มีตังค์ก็ซื้อเนี่ยทูดอร์ในยุค70ปลายเนี่ยถึง80มั้งทูดอร์ก็ยังใช้อะไหล่ของ Rolex อยู่ใช่อันนี้ที่พี่บอยพูดมาก็เป็นเรื่องจริงนะคือในยุคหนึ่งทูดอร์ก็ใช้เคสถูกไหมใช้เม็ดมะยมอะไรเงี้ยมีตราสัญลักษณ์ของ Rolex เช่นกันขออนุญาตแกะได้ไหมเชิญเลยครับตามสบายเลยครับฝาหลังก็ใช่นี้มะยมอันนี้เป็น Rolex แล้วไฟมาสเตอร์เนี่ยพี่ไฟมาสเตอร์ผมไม่ได้แบบ
มีมันไว้ขายไปล่าสุดหลายปีมากใช่ผมจำได้เจอคุณเล็กครั้งหนึ่งคุณเล็กยังถามหาเห็นผมใส่อยู่ก็ทักเลยบอกว่าพี่จะขายไหมผมบอกไม่ได้คิดเลยบอกไม่ขายสายมันยังอยู่นะเหมือนกันไฟมาสเตอร์24เมื่อ5 ปีที่แล้วตอนนั้นผมขายมันน่าจะ7 ปีนะใช่ถ้าไฟ12จะถูกกว่าใช่ถูกกว่าอันนี้คือไฟ24แล้วอันนี้กระจกโค้งรุ่นแล้วพี่ซื้อ100,000 กว่าก็คือใช่100,000 กว่าพี่ใช้เวลา7 ปีในการแบบเหมือนไต่ราคามันขึ้นไปขายได้ไม่ได้ไม่รู้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตราคากลางให้ดูนะครับว่าแบบมันก็จะประมาณแถวๆนี้คือจริงๆผมไม่ได้อยากจะขายนาฬิกาพวกนี้ด้วยความจำเป็นผมก็เลยขายคือก็เปลี่ยนไงเปลี่ยนใช่ก็เป็นปกติของคนที่เก็บของถ้ามันเยอะประมาณนึงวันหนึ่งเราพูดง่ายคอลเลกเตอร์มันสำหรับผมนะเหมือนเรามีกิเลสมากถูกเขาเรียกว่ามีความต้องการในการใช้ของแบบโอ้โหไอ้นี่ก็สวยนั่นก็สวยไอ้นี่ก็เจ๋งมันมีไหมแบบพอแล้วละเลิกแล้วเคยพูดหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่เลิกเนี่ยปีเนี้ยคิดว่าเลิกก็ยังไม่เลิกนี่ไงด้วยความไม่ได้ตั้งใจก็ยังไม่เลิกที่เมื่อกี้พี่บอยบอกผมใช่นี่คือล่าสุดใช่ไหมที่คือล่าสุดประมาณ3 เดือน3-4 เดือนเนี่ยอันนี้กล้องอะไรพี่ไลกาพี่พรีเซนต์นิดนึงไลกาเขาเรียกว่าบอดี้มันคือไลกา M3 นี่เป็นกล้องที่ผลิตตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2แล้วมันผลิตยุค 80-90 แหละซีรีส์ที่ผลิตนานมากเพราะนั้นโอ้เยอะมากแล้วเราจะรู้ได้ไหมพี่ว่ากล้องตัวนี้นี่ประมาณปีอันนี้80ประมาณ80ใช่คือทรงมันทรงเดิมแหละมันไม่ได้เปลี่ยนทรงมาเลยอ่ะมันก็ทรงเดิมถ้าเทียบกับนาฬิกาคือโรเล็กซ์ละผมคิดว่าวันเนี่ยใน5 ปีเนี่ยผมจะขายของให้หมดเฮ้ยพี่จริงเหรอเอามากที่สุดเท่ามากนะเก็บมา20 ปีนะ30 ปี30 ปีไม่แต่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็พูดเล่นกับคนตลอดเวลาไม่ว่าจะยุคไหนเรื่องไหนเนี่ยผมทำบาร์มาแล้วผมก็มีเงินจากบาร์ไปซื้อของเยอะแยะแล้วมีช่วงหนึ่งผมก็ซื้อโดยที่ไม่ได้คิดว่ามันจะขายได้หรือซื้อแพงก็ช่างมันเราคิดว่าเฮ้ยเราซื้อเก็บไว้ก่อนวันหนึ่งมันก็จะเป็นเงินให้เราโอเคเมื่อกี้ได้ยินพี่บอยพูดเล่าสตอรี่มาทั้งหมดเลยแล้วก็ผมก็ได้พูดแทรกพี่บอยเข้าไปนิดนึงว่าผมมาสัมผัสคนที่ผมจะนับอยู่ประมาณ6 อย่างเสมอเลยคือรูปรสกลิ่นแสงสีเสียงอย่างเงี้ยสังเกตก็ได้ที่คนที่เอา6 อย่างเนี่ยเข้ามาในชีวิตมากๆมันคือศิลปินคนหนึ่งของพี่เริ่มต้นด้วยเรื่องของเสียงที่คนพบตัวเองว่าจริงๆเราเป็นคนชอบเสียงแล้วก็ในเรื่องของรสชาติก็อาจจะเป็นเรื่องของอาหารที่พี่เป็นคนชอบทำสมมติแบบนี้ถ้าพี่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ก็ได้ก็คือเป็นการดื่มการอะไรเงี้ยใช่ครับรูปทรงคำว่ารูปก็คือพี่อาจจะหลงไหลในเรื่องของเชฟของสิ่งที่พี่คอลเลกต์อย่างเช่นพี่ชอบเวสป้าผมเห็นพี่มี3 คันพี่อาจจะชอบความเคิร์ฟความโค้งของมันสมมติอย่างนี้คือพวกนี้มันก็จะอยู่ในคนแหละอยู่ในความชอบความหลงไหลประมาณนี้ถูกปะผมก็เห็นว่าคนที่มีของมากเนี่ยมันจะมีพวกนี้อยู่ที่ทำให้ตัวเองเหมือนแสดงความเป็นอันนี้ผมไม่รู้เลยนะสร้างงานได้โอเคมันเป็นแค่นี้พี่รูปรสกลิ่นแสงสีเสียงผมอาจจะพูดว่าคนเนี้ยเป็นเหมือนศิลปินเลยแล้วก็ยังไงเดี๋ยวไปพบกับพี่บอยในปี2564ในรูปแบบที่พี่บอยโอ้โหพี่ต้องจัดเยอะเลยเพราะของพี่เยอะมากเลย แล้วก็เดี๋ยวจะอินเสิร์ตอันนี้ให้ท่านผู้ชมดูเนาะว่าของไม่ได้หมายความว่าพี่บอยจะมีของที่แบบโคตรเหนือโคตรเทพโคตรลักชัวรี่โคตรแพงเราไม่ได้พูดถึงแบบนั้นนะเราพูดถึงในบุคคลคนหนึ่งที่เขาพูดว่าปี80เป็นปีที่แบบเขาวัยรุ่นแล้วก็หลงไหลกับของหลายๆอย่างมันก็จะสะท้อนออกมาเป็นเรื่องของการมีของพวกนี้เก็บไว้เยอะมีอะไรยังไงหมายความว่าแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวจะอินเสิร์ตอันนี้ให้ดูแล้วก็ไปพบกับผมในตอนหน้านะครับสำหรับตอนที่ผมจะพาไปพบกับใครสักคนหนึ่งนะครับที่เขาจะเป็นคนที่เก็บของอีกนั่นแหละนะครับแต่ว่าการเก็บของก็จะมาจากแก่นใน
ตัวของเขาที่มันไม่เหมือนกันครับแต่ละคนมีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่สำหรับพี่บอยเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แหละ Shade of Day Show นะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ